IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการตั้งค่าเป็นรีวิวตัว Solar Charger Controller นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เอาไว้เชื่อมระหว่างตัวโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่รวมถึงจ่ายไฟออกเป็นตัวคอนโทรลนั่นเองนะครับเขาจะมีการตั้งค่าในการบล็อกไฟเพื่อไม่ให้เข้าเร็วเกินไปเพื่อที่จะให้แบตเตอรี่สามารถที่จะจ่ายไฟออกได้ถูกต้องควบคุมการจ่ายไฟขาออกอะไรพวกนี้ครับอยู่ในการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับเขามีคู่มือมาให้นะครับคู่มือก็เป็นภาษาอังกฤษล้วนมีคำแนะนำอยู่เล็กๆน้อยๆที่เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับมาดูตัว Solar Cell Charger ก่อนมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับเป็นสินค้าขายในไทยนี่แหละแต่ว่าก็มาจากจีนนะครับผมจะเอามาเชื่อมกับแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่12โวลต์เป็นแบตเตอรี่แพ็คนะครับ28 mAh ลิเธียมไอออนก็จะเอามาต่อชาร์จจากโซลาร์เซลล์เข้าแบตเตอรี่แพ็คตัวนี้นะครับมาเริ่มกันเลยตัวโซลาร์ชาร์เจอร์จะไม่ทำงานถ้าเกิดไม่เชื่อมต่อแบตเตอรี่นะครับถ้าเชื่อมต่อแบตเตอรี่เขาจะมีออโต้ดีเทคระดับหนึ่งหลังจากนั้นเราก็มาเซตค่าตามชอบนะครับซึ่งการเชื่อมต่อเขาก็มีเขียนเอาไว้ในคู่มือว่ารองรับแบตเตอรี่3ชนิดนะครับแบตเตอรี่โหมดของเขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้ B1 B2 B3 ตรงกลางตรงนี้นะครับ B1 ก็คือ Lead Acid ก็คือแบตตะกั่ว B2 จะเป็นโหมดของลิเธียมไอออน B3 ก็จะเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับซึ่งแต่ละชุดก็จะมีลักษณะหรือว่าคุณสมบัติในการจัดการโวลต์เตจและพวกนี้ต่างกันนะครับแล้วก็อื่นๆลองอ่านในคู่มือนะครับผมอ่านแล้วก็มีเท่านี้ที่เป็นจุดเด่นๆรวมถึงลักษณะ LCD Display ก็ตามนี้ครับเป็นการอธิบายเขาจะมีการเซตที่เป็นวนนะครับการเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นที่ตรงนี้แล้วก็ค่อยๆวนไปกลับมาที่เดิมนะครับส่วนประกอบบริเวณนี้ขั้วซ้ายสุด2ขั้วก็จะเป็นโซลาร์เซลล์บวกลบแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ทางขวาสุดก็จะเป็นต่อไปสู่โหลดก็หลอดไฟหรืออื่นๆพ่วงกันไปใช้ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าจ่ายไฟได้กี่แอมป์อันนี้ก็มาดูตามตารางนะครับบริเวณนี้ที่เป็น USB มี2พอร์ตเสียบแล้วใช้งานได้เลยนะครับเปิดปิดไม่ได้นะมาดูตัวสินค้ากันตัวนี้ก็หน้าตาเป็นที่รู้จักกันครับส่วนใหญ่จะเจอในชุดนอนนาที่เขาทำเป็นแผงเอาไว้ให้ต่อใช้งานได้เลยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปยุ่งกับตัวอินเวอร์เตอร์ที่แปลงไฟจาก12โวลต์เป็นไฟ220โวลต์ก็ไม่อันตรายใดๆนะครับไม่ค่อยช็อตกันก็ไม่ได้รุนแรงมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไปอินเวอร์เตอร์ขึ้นเป็นไฟ220โวลต์คุณจะต้องมีเบรกเกอร์ด้วยนะแล้วก็จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยใช้สายไฟเส้นใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็ผมยังไม่ไปถึงจุดนั้นผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับเริ่มจากไฟ12โวลต์นี่แหละตัวนี้ที่ผมวางแผนจะเอามาใช้ก็คือผมจะเชื่อมต่อตัวนี้กับแบตแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์เข้านะครับตัวนี้เขาจะไม่เริ่มทำงานถ้าเกิดไม่ต่อแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ต้องมีไฟอยู่ด้วยนะตามคู่มือเขาบอกว่าแบตเตอรี่ต้องมีไฟมาก่อนนะครับเราเชื่อมต่อไฟเข้าไปสังเกตดูครับไฟติดแล้วผมมีการตั้งค่าไปก่อนหน้านี้นะเราปิดไฟก่อนนะครับการตั้งค่าเราจะต้องต่อแบตเตอรี่ให้ถูกขั้วเข้าไปนะครับพอเขามีแบตเขาจะดีเทคว่าแบตเป็นแบตชนิดไหนนะครับแล้วเราสามารถเปิดปิดได้ส่วนประกอบนะครับ2ช่องทางซ้ายก็จะเป็นบวกลบเป็นโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ตรงกลางก็จะบวกลบเป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็มี3ชนิดที่เลือกใช้ได้แล้วก็ขวาสุดตรงนี้เป็นหลอดไฟต่อไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าเรานะครับถัดมาปุ่มด้านนี้เป็นปุ่มโหมดครับซ้ายสุดนะครับแล้วก็ปุ่มตรงกลางเป็นบวกลบเอาไว้กดเมนูอันนี้ก็ว่ากันไป USB 2 พอร์ต USB ตรงนี้เป็น USB 5 โวลต์ 5 แอมป์ที่เขาเขียนเอาไว้นะครับจริงๆก็บางทีเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็ดึงแอมป์ไม่เยอะก็เสียบใช้งานได้นะครับตราบใดที่เขายังออนอยู่เห็นหน้าจอติดอยู่ก็เสียบใช้ USB ได้เลยมีสเปคเขียนไว้ตรงนี้ครับ Solar Charge Controller นะครับ12โวลต์หรือ24โวลต์เขาจะดีเทคเองตามแบตเตอรี่นะครับ Current 30 แอมป์โวลต์50โวลต์ Power สูงสุดสำหรับ12โวลต์ก็คือ390วัตต์นะครับจริงๆถ้าคุณจะใช้เต็มใช้อย่างรุนแรงเยอะๆเนี่ยคุณจะต้องเปลี่ยนสายไฟเป็นเส้นใหญ่ด้วยนะครับเส้นใหญ่ประมาณ 2.5 สแควร์มิลลิเมตรขึ้นไปก็จะดีนะครับ
ก็ใหญ่ไว้ก่อนผมเผื่อนะครับก็ประมาณนั้นแต่ของผมเนี่ยใช้กับไฟกระแสต่ำนะแล้วก็ใช้กับกล้องวงจรปิดเราเตอร์ผมใช้สายไฟขนาดตัวนี้เป็น 0.75 สแควร์มิลลิเมตรนะครับที่เห็นตรงนี้ก็น่าจะโอเคนะก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับคลิปนี้ทำคลิปแบบเบื้องต้นไปก่อนในการใช้งานเขาจะเป็นรูปเฉยๆนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับตัวนี้เป็นฟังก์ชันนะแล้วเริ่มต้นด้วยการเห็นหน้าตัวนี้นะครับก็บอกว่าปัจจุบันนี้แบตเตอรี่อยู่ประมาณนี้แล้วก็เป็นแบตก้อนนี้ 12.6 โวลต์นะครับถัดไปปุ่มโหมดครับเริ่มต้นด้วยแผงโซลาร์เซลล์ยังไม่ได้ต่อนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเรามาดูก่อนถัดไปครับกดข้ามไปเลยกดไปเรื่อยๆครับมาดูแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่เป็นชนิดไหนอันนี้ B3 ก็คือลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับเราไม่เอากดค้างกดปุ่มซ้ายสุดค้างเขาจะขึ้นกระพริบแล้วก็กดบวกก็ได้ครับเขาจะวนลูปนะครับ B1 ก็คือเป็นแบตแอซิดนะครับก็คือเป็นแบตตะกั่วผมเอาใหม่ครับกดช้าไปนิดนึงโอเคกดค้างครับเราจะไป B2 ซึ่ง B2 ก็คือลิเธียมไอออนครับโอเคกดปุ่มซ้ายสุดเป็นหยุดนะครับหลังจากนั้นเรากดเข้าโหมดอีกทีเริ่มต้นด้วยโซลาร์ชาร์จเจอร์นะครับตอนนี้ 12.8 ผมให้โซลาร์ชาร์จเข้ามาด้วย 12.8 นะครับตรงนี้นะกดค้างถ้าต้องการให้ปลอดภัยสุดเขาบอกว่าชาร์จด้วย 12.6 นะครับก็เราก็ลดลงตัวนี้ลองกดวนไปสักนิดนึงเดี๋ยวผมจะกดวนให้ชมนะครับ13 โวลต์เขาชาร์จเร็วสุดแค่ 13 โวลต์นะครับเหมือนโดนบังคับยังไงไม่รู้ประมาณนี้แต่ก็ไม่เป็นไรเราชาร์จให้ได้ตามมาตรฐานเขาบอกว่าแบตเตอรี่แพ็คควรจะชาร์จไม่เกิน 12.6 โวลต์นะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้เต็มที่กี่โวลต์นะครับเต็มถามว่าเต็มเท่าไหร่ต้องเร็วนิดนึงนะครับเอาใหม่ชาร์จ 12.6 โวลต์แล้วก็แบตเตอรี่เต็มที่ 11 โวลต์ไม่ใช่กดค้างครับแล้วก็กดบวกแบตเตอรี่เต็มที่มากสุดคือ 12.6 แต่เขาไม่ถึงนะเนี่ยวนแล้วครับก็12 โวลต์นี่แหละนะครับเต็มมากสุดแล้วก็กดทีนึงครับเขาจะหยุดถัดไปเป็นโวลต์ดิสชาร์จครับตอนที่จ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะให้หยุดที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ 9.5 ก็หยุดจ่ายไฟผมมองว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าของผมอย่างอื่นเนี่ยมันมีแบตสำรองนะครับผมจะไม่ให้เป็น 9.5 นะผมจะให้หยุดที่ประมาณ 10.5 นะครับเพราะว่าผมมี ATS อยู่แล้วก็เลือกได้ผมให้เป็น 10.5 นะครับไม่ต้องลงไปถึงตรงนู้นก็ได้แค่จ่ายให้แค่ 10.5 แค่นั้นก็พอแล้วก็สลับไปเป็นไฟบ้านถ้าเกิดแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์หมดนะครับโอเคทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะครับโอเคแบตเตอรี่เป็นแบต B2 ชนิดที่เป็นลิเธียมไอออนนะครับแค่นี้ปัจจุบันแบตเตอรี่ตัวนี้ความต่างศักย์ในการชาร์จมายังไม่ได้ใช้นะครับชาร์จด้วยอะแดปเตอร์ 12.6 โวลต์มามันก็เลยกลายเป็นว่า 12.6 โวลต์มาแต่จริงๆแล้วตัวโซลาร์ชาร์จเจอร์ตัวเนี้ยเขาจะชาร์จด้วย 12 โวลต์แค่นั้นเองนะครับก็ปล่อยให้เขาเป็นตามคอนเซปต์ของตัวเครื่องไปโดนบังคับนะครับว่าเป็น 12 โวลต์แค่นี้นี่นะครับ 12 โวลต์เต็มแล้วเราปรับไม่ได้แล้วถ้าเกิดแบตถึง 12 โวลต์ตัวชาร์จเจอร์ตัวนี้ก็จะตัดไม่จ่ายไฟเข้าไปถือว่าก็โอเคนะจริงๆแล้วควรจะปรับได้ขึ้นเป็น 12.6 นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ปรับถ้าเกิดว่าเราอยากปรับเป็น 12.6 โวลต์เนี่ยก็ปรับไปใช้ B1 นะครับซึ่งผมลองดูแล้วนะครับถ้าเกิดว่าต้องการปรับให้เป็น 12.6 ตามสเปคของแบตเตอรี่แพ็คตัวนี้นะครับที่เขาเขียนไว้เราสามารถไปใช้ B1 แบตเตอรี่ชนิดตะกั่วได้เราสามารถเซตติ้งไปใช้แบตชนิดตะกั่ว B1 นะครับแล้วเราก็หลอกระบบว่าโอเคแบตเตอรี่เราเป็นตะกั่วเราชาร์จด้วยความเร็ว 12.6 โวลต์เข้าไปนะครับความต่างศักย์ขนาดนี้ถือว่าระบบก็น่าจะรับได้อยู่แต่เพื่อความถูกต้องแล้วก็ตามระบบเขาเป็นแบตชนิดที่2ผมก็เลยใช้เป็นโหมด2เลยดีกว่านะครับมาดูกันว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปใช้แบตเตอรี่ชนิดที่เป็น B1 เขาจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่นะครับโอเคเขาก็จะสามารถชาร์จด้วยความแรงมากขึ้น
14.2 โวลต์นะครับเราสามารถตั้งค่าเองได้เป็น 12.6 นะครับแล้วหลังจากนั้นแบตเตอรี่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเต็ม 12.6 ก็ตามสเปคเลยอัดเต็มได้เลยนะครับแล้วก็โวลต์ตัดที่เท่าไหร่ก็ตัดที่ 10.7 ก็ได้นะครับแล้วก็อื่นๆสามารถใช้ B1 ได้แต่ว่าคุณต้องกำหนดรายละเอียดให้ตามสเปคของแบตเตอรี่ของคุณเองนะครับก็ประมาณนี้ซึ่งความแรงในการชาร์จก็ควรจะเป็น 12.6 นี่แหละนะครับก็ประมาณนี้ครับตั้งให้ตามสเปคของแบตเตอรี่นะครับจริงๆแล้วเวลาที่คุณเสียบแบตเตอรี่เข้ามาเป็น 12 โวลต์เขาก็จะดีเทคแล้วก็จัดการเองปกติแล้วจะอยู่ที่โหมด B1 อยู่แล้วนะครับถัดจากนั้นพอเสร็จเรียบร้อยคุณก็เอาระบบเนี่ยไปต่อกับโซลาร์เซลล์ก็วางตากแดดแค่นั้นเองครับง่ายมากแล้วส่วนที่เป็นตรงเนี้ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟนะพอกดตรงนี้ครั้งหนึ่งก็คือเป็นการเปิดไฟ 12.6 เหมือนกันตอนนี้แบตเตอรี่ที่เครื่องชาร์จเจอร์ตัวนี้ตรวจสอบได้แบตเตอรี่แพ็คตัวนี้อยู่ที่ 12.6 โวลต์แล้วก็ตัววัดตรงนี้ต่อพ่วงมานะครับจริงๆก็เป็นแค่พ่วงมาเฉยๆพ่วงมาให้เห็นว่ามีหลอดไฟตัวนี้แล้วก็มีตัววัดโวลต์ 12.6 นะครับคุณสามารถตั้งค่าเองได้เชื่อมต่อเองได้นะครับเริ่มต้นจากโวลต์ต่ำๆก่อน 12 โวลต์แค่นั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณคล่องแล้วเข้าใจทั้งหมดแล้วคุณสามารถขยายไปเอาแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ขึ้นจ่ายกระแสได้มากขึ้นแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์ก็เริ่มตั้งแต่ราคา 1,000 จนถึง 2,000 นะครับซื้ออินเวอร์เตอร์มาต่อขยายออกไปเป็นไฟ 220 โวลต์แล้วใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ลองสังเกตเองว่ามันร้อนไหมเพียงพอหรือเปล่า BMS จัดการได้ไหมจ่ายไฟได้ไหมเดี๋ยวคุณก็จะเจอว่ามันมีเออร์เลอร์แล้วก็ไม่เพียงพอตรงไหนเริ่มศึกษาประมาณนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับผมก็กำลังที่จะเริ่มศึกษาติดตั้งแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับคลิปหน้าก็จะเป็นการติดตั้งและประกอบระบบนะครับแล้วคลิปต่อไปก็จะเป็นการอัปเกรดขึ้นแล้วก็มีส่วนที่เป็นอินเวอร์เตอร์เอาไปต่อใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับก็ประมาณนี้ครับท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายการใช้งานโซลาร์ชาร์จเจอร์ให้ดูง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายคุณสามารถเลือกโหมดเองได้เลยตอนแรกผมก็เข้าใจว่าจะไม่สามารถใช้กับลิเธียมฟอสเฟตได้เพราะว่าแบตเตอรี่เขาชาร์จด้วย 14.6 โวลต์นะครับแต่ตัวนี้รองรับได้นะเป็น B3 ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้นะครับในคู่มือตรงนี้คุณสามารถที่จะดูรายละเอียดได้มาดูคู่มือกันนิดนึงครับตรงตารางเนี่ยเขาก็จะเขียนลักษณะของการใช้งานเอาไว้นะครับแล้วก็เทคนิคตารางด้านล่างที่เขาเขียนไว้ลองดูนิดนึง B1 B2 B3 เป็นชนิดของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะถ้าเกิดว่าคุณใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็จะเป็น B2 นะครับเกิดจากการต่ออนุกรมแบต3ก้อนที่เป็น 3.7 โวลต์นะครับได้ 11.1 โวลต์แล้วก็เอาไปต่อขนานกันนะครับสเปคของโซลาร์เซลล์เขาจะเหมาะกับการต่อแบบนี้ที่เขาเขียนเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ชนิดที่เป็น B1 ตรงนี้นะครับแนวตั้งนะ B2 B3 นะครับของผมเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ B2 ก็คือเป็นลิเธียมไอออนฉะนั้นโวลต์ในการชาร์จก็จะเป็น 12.6 โวลต์นะครับแล้วก็ดิสชาร์จก็คือหยุดจ่ายไฟจากแบตเตอรี่ที่ 9 โวลต์นะครับแต่ตรงนี้ที่ผมยังหาไม่เจอก็คือ 10.5 โวลต์เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่ากลับมาใช้งานได้กรณีที่ตัวโซล่ามีการชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่จนถึง 10.5 โวลต์เขาถึงจะเริ่มจ่ายไฟอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเป็นสเปคเขานะผมยังไม่ได้ต่อทั้งหมดก็เลยยังไม่ได้เห็นภาพนะครับก็ลองศึกษาเพิ่มเติมสำหรับกรณีนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะยุ่งยากนะครับคุณก็ลองศึกษาเพิ่มเติมจากตารางนี้จะได้สามารถที่จะตั้งค่าเองได้สามารถเปลี่ยนไปใช้แบต B1 นะครับโหมด B1 เพื่อที่จะจ่ายไฟได้เร็วขึ้นเป็น 12.6 โวลต์นะครับแล้วก็สามารถอัดประจุเข้าแบตเตอรี่ได้เต็มตามสเปคจริงๆเขาไม่ใช่ 12 โวลต์เขาสามารถอัดประจุได้ถึง DC 12.6 นะครับถ้าเกิดเราหยุดที่ 12 โวลต์เนี่ยบางทีแบตเตอรี่รับได้แต่ว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกบังคับว่าให้หยุดชาร์จที่ 12 โวลต์มันก็อาจจะไม่เต็มที่นะครับคลิปนี้ก็เอาไอเดียเอาวิธีการตั้งค่ามาฝากนะครับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ